ดีครับ FC ครับวันฝนตกอีก1 วันแล้วนะครับผมบรรยากาศริมโขงนะครับ อันนี้หน้าบ้านเฮดมินเองนะครับผมเราก็จะเข้าไปในตัวเมืองสักหน่อยนะครับวันนี้จะขับรถเข้าในเมืองกันครับ